ราะความซื่อจนเกือบเซ่อที่ฝังอยู่ในสายเลือดสุดท้ายโชคชะตาจึงเล่นตลกให้ชายหนุ่มผู้นี้กลายเป็นผู้นำแบบไม่ทันตั้งตัวนิทานไทยบ้านตอนบุญชูผู้ใหญ่บ้านยอดนักพัฒนาท่ามกลางไอร้อนระอุของบ่ายวันหนึ่งที่โคกอีแร้งแสงอาทิตย์แผดเผายอดหญ้าจนแห้งกรอบเป็นสีน้ำตาลไหมกลิ่นสนิมเหล็กและน้ำมันเครื่องเก่าๆอบอวนอยู่หลังบ้านไม้ใต้ถุนสูงของบุญชูชายหนุ่มร่างผอมเกรงในชุดเสื้อกล้ามสีขาวตราหารคู่ที่บัดนี้เต็มไปด้วยคราบจระบีดำปื้นเขากำลังหมอบราบอยู่กับผืนดินที่แตกระแหงมือที่หยาบกร้านกำครีมสนิมเครอะแน่นพยายามดัดเส้นลวดให้เข้ากับเฟืองจักรยานเก่าๆเหงื่อเม็ดเป้งไหลซึมจากไรผมผ่านร่องแก้มที่ตอบซูบก่อนจะหยดลงบนสิ่งประดิษฐ์ประหลาดที่เขานิยามมันว่าจักรยานปั่นน้ำพริกอัตโนมัติเสียงเหล็กเสียดสีกันดังเอียดอาร์ตบาดหูเป็นระยะอีกนิดเดียวถ้าไอ้ฟันเฟืองตัวนี้มันขบกับก้านกระทะพอดีแม่ก็ไม่ต้องนั่งตำน้ำพริกจนปวดบ่าปวดหลังแล้วแต่มันดันฝืดเหมือนใจคนแถวนี้เลยฮะหรือเราต้องหยอดน้ำมันหมูเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนะเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มและกลิ่นไอเสียจากรถเก๋งคันหรูที่แล่นผ่านฝุ่นฟุ้งกระจายทำให้บุญชูต้องสำลักไอคอกแคกขณะเข็นจักรยานประหลาดออกมาหน้าปากซอยทันใดนั้นเสียงเบรกดังเอียดสนั่นจนนกเอี้ยงบินพลืบออกจากหลังควายรถประจำตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดจอดสนิทมินเมริมคลองส่งน้ำที่เต็มไปด้วยผักตบชวาเขียวขจีความโกลาหลบังเกิดขึ้นเมื่อสุนัขพุดเดลขนฟูสีขาวเหมือนปุยเมฆกระโดดพรวดออกจากรถวิ่งถลำตกลงไปในกอผักตบชวาที่หนาแน่นจนมองไม่เห็นผิวน้ำเบื้องล่างเสียงร้องเอ๋งเอ๋งของมันจมหายลงไปในดงวัชพืชไอ้กุ้งแห้งกุ้งแห้งลูกพ่อใครก็ได้ช่วยทีมันว่ายน้ำไม่เป็นมันจะจมโคลนตายแล้วเสียงตะโกนสวนขึ้นมาทันควันอย่างซื่อๆใจเย็นครับท่านกุ้งแห้งมันต้องอยู่คู่กับน้ำพริกเดี๋ยวผมจะลงไปคาบมันขึ้นมาประเดี๋ยวนี้แหละไม่ทันสิ้นคำบุญชูก็พุ่งเหลาลงไปในน้ำเน่าขังเสียงน้ำแตกกระจายตูมใหญ่กลิ่นโคลนตมเหม็นเปรี้ยวฟุ้งกระจายขึ้นมาปะทะจมูกเขาควานหาท่ามกลางรากผักตบชวาที่พันแข้งพันขาอย่างไม่นึกรังเกียจจนในที่สุดเขาก็ชูเจ้าพุดเดิ้ลที่ตัวสั่นงันงกขึ้นเหนือหัวด้วยรอยยิ้มแฉ่งเห็นฟันขาวตัดกับใบหน้าที่เปื้อนโคลนดำสนิทบรรยากาศภายในศาลาประชาคมหมู่บ้านโคกอีแร้งอวนไปด้วยความตึงเครียดที่เจือความเบื่อหน่ายพัดลมเพดานเก่าๆหมุนคว้างส่งเสียงเคร้งเหมือนจะหลุดลงมาได้ทุกเมื่อชาวบ้านนั่งพัดวีตัวเองด้วยกระดาษสีหน้าบึ้งตึงบนม้านั่งไม้ตัวยาวที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนบนเวทีมีป้ายผ้าใบเขียนตัวหนังสือโยเยว่าเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่แต่ช่องรับสมัครกลับว่างเปล่าลุงมั่งอดีตผู้ใหญ่บ้านที่หลังค่อมและสายตาฝ้าฟางขยับแว่นสายตาทรงโบราณกวาดสายตาผ่านฝูงชนไปหยุดอยู่ที่บุญชูซึ่งนั่งเจียมเจี้ยมอยู่แถวหลังสุดในมือกำลังหมุนน็อตตัวเมียเล่นแก้ประมาเสียงประกาศผ่านไมค์เก่าที่หอนวิ้งวิ้งบาดหูเอาละพี่น้องในเมื่อไม่มีใครยอมขยับก้นมาสมัครและเห็นว่าไอ้บุญชูมันเพิ่งไปสร้างวีรกรรมจนท่านผู้ว่าออกปากชมว่าซื่อสัตย์ที่สุดในจังหวัดข้าขอเสนอชื่อไอ้บุญชูเป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ใครจะค้านไหมเสียงหัวเราะเยาะพ่นพรวดออกมาให้มันเป็นน่ะดีแล้วลุงหมู่บ้านเราจะได้มีเครื่องบินกระดาษติดเครื่องยนต์หรือไม่ก็มีจรวดบั้งไฟไปเหยียบดวงจันทร์ใช้กันทั้งหมู่บ้านบุญชูทำตาปริบๆหัวใจเขาเต้นรัวจนแทบจะทะลุอกเสื้อกล้ามเขาพยายามจะอ้าปากปฏิเสธแต่มือที่สากและหนาของเพื่อนบ้านข้างๆกลับตบลงที่บ่าเขาดังปักเป็นเชิงมัดมือชกรุ่งสางวันแรกของการทำงานบุญชูไม่ได้มานั่งเซ็นเอกสารที่กองอำนวยการแต่เขากลับปีนขึ้นไปอยู่บนยอดเสาไม้ไผ่กลางหมู่บ้านที่สูงจนหน้าหวาดเสียวในปากคาบสายไฟสีแดงและดำที่พันกันนัวเนียกลิ่นตะกั่วบัดกรีร้อนๆโชยมาตามลมเย็นยามเช้าเขาพยายามติดตั้งหอกกระจายเสียงรุ่นสังกะสีสู้ชีวิตที่เขาดัดแปลงมาจากปี๊บขนมปังเก่าๆและลำโพงรถ10 ล้อที่เขาเก็บได้จากกองขยะชาวบ้านที่เดินไปทุ่งนาต่างหยุดกึกพากันเงยหน้าป้องตาดูผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงที่กำลังทรงตัวอยู่บนเสาไม้ไผ่ที่เอ็นไปมาตามแรงลมเสียงตะโกนก้องพ่อแม่พี่น้องต่อไปนี้เราไม่ต้องรอฟังข่าวจากในเมืองผมจะรายงานราคาพริกราคาเขือด้วยเสียงระบบ3 มิติส่งตรงถึงรูหูทุกบ้าน
ตะโกนสวนกลับพลางหัวเราะร่วนให้มันดังเป็นภาษามนุษย์ก่อนเถอะผู้ใหญ่เมื่อกี้มันมีแต่เสียงเหมือนเหล็กขูดฝาหม้อขนลุกไปหมดแล้วบุญชูยิ้มสู้เขาเสียบขั้วแบตเตอรี่รถไถเข้าด้วยกันทันใดนั้นเสียงครืดแกรกปังดังสนั่นป่าจนสุนัขทั่วหมู่บ้านพากันหอนรับเป็นทอดๆค่ำคืนที่มืดมิดในโคกอีแรงบุญชูยังคุนง่วนอยู่กับโครงงานไฟฟ้าชุมชนเขาเกณฑ์เด็กๆไปจับปลาไหลไฟฟ้าจากห้วยหลังเขามารวมกันในอ่างปูนที่เขาขุดเองกับมือแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันก๊าซข้างอ่างสะท้อนให้เห็นเมือกปลาที่เงาวับว่ายวนไปมาบุญชูถือปลายสายไฟสองข้างด้วยมือที่สั่นเทาผิวหนังของเขาเริ่มมีรอยแดงจากการถูกกระแสไฟฟ้าอ่อนๆช็อตมาทั้งวันแต่นั่นกลับยิ่งทำให้ดวงตาของเขาเป็นประกายแห่งความหวังราวกับนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่กำลังจะเปลี่ยนโลกดูสิดูนั่นหลอดไฟมันเริ่มกระพริบเหมือนแสงหิ่งห้อยแล้วนะถ้าเราเลี้ยงพวกมันให้เยอะกว่านี้เราจะมีไฟสว่างไปถึงท้ายซอยไม่ต้องกลัวผีกันอีกต่อไปชูปลาไหลพวกนี้มันมีไว้ผัดเผ็ดใส่ใบกระเพราไม่ได้มีไว้แทนโรงไฟฟ้าชาวบ้านเขาจะเลิกคำแล้วเปลี่ยนมาแขว้งกะลาใส่หัวนายแทนแล้วนะรู้ตัวไหมบุญชูไม่ตอบเขาช่ำมองหลอดนีออนดวงเล็กที่ติดดับสลับกับเสียงน้ำพุ่งกระจายในอ่างความเงียบงันของราตรีถูกทำลายด้วยความหวังเล็กๆที่ดูเหมือนจะริบหรี่เต็มทีเช้าวันเสาร์ที่ควรจะสงบสุขกลับอบอวลด้วยกลิ่นฉุนกึกของสมุนไพรพื้นบ้านที่ถูกต้มจนเดือดพล่านในถังน้ำมัน200 ลิตรบุญชูยืนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่มือกวนส่วนผสมสีเขียวอีด้วยไม้พายขนาดยักษ์ควันขาวโพลนลอยฟุ้งไปทั่วลานวัดแย่งซีนแสงแดดยามเช้าจนดูเหมือนหมอกลงจัดชาวบ้านที่สัญจรไปมาต่างต้องยกชายเสื้อขึ้นปิดจมูกพลางไอคอกแขกสิ่งนี้คือเครื่องพ่นควันไล่ยุงพลังเทอร์โวที่บุญชูดัดแปลงมาจากท่อไอเสียรถไถเดินตามและถังดับเพลิงเก่าเสียงตะโกนก้องผ่านหน้ากากกันฝุ่นสูดเข้าไปพี่น้องนี่คือกลิ่นแห่งสุขภาพตะไคร่หอมผสมคาแกสูตรนี้ยุงตายเรียบส่วนคนแค่แสบจมูกนิดหน่อยครับเสียงสำลักควันผู้ใหญ่ชูฉันว่ายุงยังไม่ทันตายหรอกฉันนี่แหละจะไปสวรรค์ก่อนนี่มันเครื่องไล่ยุงหรือระเบิดควันสงครามโลกกันแน่เนี่ยทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังปั้งพร้อมกับควันสีดำสนิทพุ่งพรวดออกมาจากปลายท่อบุญชูสะดุ้งตัวโยนจนเกือบตกแคร่แต่เขายังคงฝืนยิ้มแห้งๆท่ามกลางวงล้อมของชาวบ้านที่พากันวิ่งหนีฝุ่นตลบท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะรถกระบะ4 ล้อวิบากคันใหม่เอี่ยมแล่นมาจอดที่หน้าหมู่บ้านกำนันรวยผู้กว้างขวางจากหมู่บ้านข้างๆก้าวลงจากรถด้วยท่าทางพ่นลมหายใจทิ้งใส่ทองเส้นโตเท่าโซ่ล่ามสุนัขเขามองดูสิ่งประดิษฐ์ของบุญชูด้วยสายตาเหยียดหยามพลางใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนหรูซับเหงื่อที่หน้าผากความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะเมื่อผู้นำ2 หมู่บ้านยืนเผชิญหน้ากันความแตกต่างระหว่างความรวยกับความรั่วเห็นชัดเจนเพียงแค่รอยยิ้ม โถผู้ใหญ่ชูแทนที่จะเอาเวลาไปทำเรื่องไร้สาระพวกนี้สู้ไปกราบขอส่วนบุญงบประมาณจังหวัดไม่ดีกว่าเหรอหมู่บ้านผมเขามีโซลาร์เซลล์มีน้ำประปาใช้จนเหลือทิ้งแล้วนะขอบคุณครับกำนันแต่ผมอยากลองทำด้วยมือตัวเองก่อนถึงมันจะดูพิลึกแต่มันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราเองนะครับกำนันรวยสายหัวพลางขึ้นรถขับออกไปทิ้งฝุ่นดินแดงให้ตลบอบอวนบุญชูยืนนิ่งแววตาที่เคยขี้เล่นกลับดูเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัดมือที่กำไขควงสั่นเทาเล็กน้อยเวลาล่วงเลยไปหลายเดือนเมฆฝนที่เคยตั้งเขากลับมาลายหายไปท้องฟ้ากลายเป็นสีฟ้าใสที่ดูน่ากลัวดินนินาที่เคยชุ่มชื้นแตกระแหงเป็นร่องลึกจนแทบจะสอดมือลงไปได้กลิ่นดินแห้งผากเตะจมูกทุกครั้งที่ลมร้อนพัดผ่านคลองส่งน้ำที่บุญชูเคยลงไปช่วยสุนัขบัดนี้เหลือเพียงก้นคลองที่เป็นเลนแห้งกรังปลาหมอพยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนในแอ่งน้ำสุดท้ายที่กำลังจะหายไปชาวบ้านเริ่มนั่งปรับทุกข์กันใต้ต้นไม้ใหญ่แววตาแต่ละคู่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังช่วยปีนี้ถ้าจะแย่ข้าวในนาตายเรียบน้ำในบ่อก็แห้งจนเห็นทรายข้าไม่เคยเห็นฝนทิ้งช่วงนานขนาดนี้มาก่อนเลยผมไปขอน้ำจากหมู่บ้านกำนันรวยแล้วครับลุงเขาบอกว่าน้ำเขาก็ไม่พอเหมือนกันเขาปิดประตูระบายน้ำใส่หน้าผมเลยบุญชูมองดูมือที่ด้านหนาของตัวเองเขาหันไปมองสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกทิ้งไว้ข้างทาง
ความรู้สึกไร้ความสามารถเริ่มกัดกินหัวใจของเขาอย่างช้าๆในคืนที่มืดมิดและเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่ร้องเบาบางกว่าทุกปีแสงไฟริบหรี่จากใต้ถุนบ้านบุญชูยังคงสว่างอยู่เสียงเหล็กกระทบกันกิ้งกิ้งดังแว่วมาเป็นระยะบุญชูไม่ได้หลับไม่นอนมา3 คืนแล้วขอบตาของเขาดำคล้ำแต่ดวงตากลับลุกโชนด้วยไฟแห่งการต่อสู้เขากำลังรื้อถอนเครื่องพ่นขวัญไล่ยุงที่เคยระเบิดไปแล้วนำมาประกอบใหม่เข้ากับหัวเจาะเหล็กกล้าที่เขาแอบไปขอซื้อมาจากร้านของเก่าในเมืองเหงื่อผสมน้ำมันไหลเข้าตาจนแสบพร่าแต่เขาก็ไม่หยุดมือชูพักบ้างเถอะนายทำแบบนี้มาหลายวันแล้วนะน้ำมันจะพุ่งออกมาจากเครื่องพังๆนี้ได้ยังไงกันมันต้องได้สิถ้าควันมันพุ่งแรงขนาดนั้นได้แรงอัดมันต้องส่งหัวเจาะลงไปถึงตาน้ำใต้ดินแน่ๆผมยอมให้ชาวบ้านอดตายไม่ได้หรอกแม่เขาวางหัวเจาะลงบนพื้นดินใต้ถุนบ้านทดลองหมุนเฟืองที่ดัดแปลงมาจากเครื่องยนต์เรือหางยาวเสียงโลหะบดขยี้ดินดังครืบสั้นๆก่อนที่เขาจะถอนหายใจออกมาด้วยความล้าเช้าวันรุ่งขึ้นบุญชูเข็นเครื่องประดิษฐ์หน้าตาพิลึกกึ่งรถไถกึ่งแท่นขุดเจาะออกมากลางลานหมู่บ้านชาวบ้านที่หมดเรี่ยวแรงพากันเดินมาดูด้วยความสงสัยแต่ไร้ซึ่งศรัทธาบุญชูติดตั้งเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องปรึ้มควันสีขาวพุ่งออกมาอีกครั้งเหมือนคราวไล่ยุงเครื่องสั่นสะเทือนจนน็อตบางตัวเริ่มหลุดกระเด็นบุญชูพยายามกดคันบังคับให้หัวเจาะดิ่งลงดินท่ามกลางเสียงโห่ฮาและคำสบประมาทที่ดังแว่วมาพอเถอะผู้ใหญ่ขุดดินด้วยเครื่องไล่ยุงเนี่ยนะยิ่งทำดินยิ่งฟุ้งเปล่าๆกลับไปนอนพักเถอะอีกนิดเดียวผมเชื่อว่าน้ำมันอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกได้ถึงความเย็นใต้เท้าเราทันใดนั้นเครื่องยนต์ส่งเสียงร้องโฮกยาวๆ1 ครั้งก่อนจะมีควันดำพุ่งปรี๊ดออกมาแล้วดับสนิทลงทุกอย่างกลับสู่ความเงียบกริบบุญชูซุดเข่าลงกับพื้นดินที่ยังคงแห้งผากน้ำตาแห่งความผิดหวังคลอหน่วยตาความเงียบสงัดที่น่ากลัวเข้าปกคลุมลานหมู่บ้านมีเพียงเสียงโลหะร้อนๆจากเครื่องยนต์ของบุญชูที่ดังแตกแตกค่อยๆเย็นตัวลงท่ามกลางละอองฝุ่นชาวบ้านที่เคยยืนมุงดูค่อยๆทยอยเดินกลับบ้านด้วยไหล่ที่ห่อเหี่ยวผากพิงกับถังน้ำมันเย็นๆขอโทษนะทุกคนผมมันก็แค่ไอ้ซื่อบื้อที่ฝันกลางวันจริงๆใช่ไหมชูในทำเต็มที่แล้วกลับบ้านเราเถอะนะแดดมันจะเผาจนในเป็นไข้เอาบุญชูเงยหน้าขึ้นแววตาที่เคยสดใสบัดนี้หม่นแสงลงเหมือนตะเกียงขาดน้ำมันเขาไม่ได้ตอบอะไรทำเพียงแค่ก้มลงเก็บน็อตที่หลุดกระจายบนพื้นดินอย่างเสื่องซึมตกกลางคืนลมร้อนยังคงพัดหวีดหวิวผ่านช่องหน้าต่างบ้านไม้บุญชูนอนไม่หลับเขาจ้องมองเพดานไม้ที่เริ่มมีปลวกแทะกลิ่นน้ำมันเครื่องยังติดอยู่ที่ปลายนิ้วทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็แล่นผ่านเข้ามาในหัวเหมือนกระแสไฟไหลผ่านปลาไหลที่เขาเคยเลี้ยงเขาจำได้ว่าตอนที่เครื่องยนต์ดับสนิทเขาได้ยินเสียงกึกลึกๆลงไปในดินไม่ใช่เสียงเครื่องพังแต่มันคือเสียงเหมือนบางอย่างถูกตอกจนทะลุชั้นหินบุญชูพรวดพลาดลุกขึ้นจากที่นอนคว้าไฟฉายกระบอกยาวแล้ววิ่งลงใต้ถุนบ้านมุ่งตรงไปยังลานหมู่บ้านทันทีมันยังไม่จบมันต้องไม่ใช่แค่เครื่องดับแรงอัดสุดท้ายนั้นมันต้องไปโดนอะไรแน่ๆเสียงเห่าหอนรับเป็นทอดๆในความมืดมิดบรัวเขาไปถึงเครื่องเจาะที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางลานแสงไฟฉายสาดส่องไปที่คอท่อเหล็กที่จมดินอยู่เขาแนบหูลงกับพื้นดินที่ยังหลงเหลือความร้อนจากกลางวันใจเขาเต้นระรัวจนแทบหยุดหายใจเมื่อได้ยินเสียงซ่าเบาๆเหมือนเสียงคลื่นกระทบฝั่งที่อยู่ลึกลงไปนับ10 เมตรบุญชูตัดสินใจครั้งสุดท้ายเขาไม่สนว่าใครจะตื่นขึ้นมาด่าเขาแบกถังน้ำมันสำรองเทพรวดลงไปในถังเชื้อเพลิงเครื่องเจาะแล้วกระชากสายสตาร์ทสุดแรงเกิดบรึมบรึมเครื่องยนต์แผดร้องอย่างบ้าคลั่งควันสีขาวดำปนเปกันพุ่งออกมาจนมองไม่เห็นตัวคนบุญชูโถมน้ำหนักตัวทั้งหมดกดคันบังคับหัวเจาะลงไปอีกครั้งเสียงโลหะบดขยี้หินด้านล่างดังแกวกแกวกแกวกจนแสบไปถึงทรวงอก
ชาวบ้านเริ่มเปิดไฟตะเกียงออกมาดูที่ชานเรือนด้วยความตกใจตะโกนฝ่าความมืดไอ้ผู้ใหญ่มึงบ้าไปแล้วเหรอมาเล่นอะไรกลางดึกกลางดื่นเสียงตะโกนออกมาช่วยผมกดหน่อยมันจะทะลุแล้วผมสาบานได้น้ำมันอยู่ข้างล่างนี้ช่วยผมทีลุงมั่งและกลุ่มวัยรุ่นที่วิ่งตามมาเห็นท่าทางที่เอาเป็นเอาตายของบุญชูจึงใจอ่อนพากันกระโดดขึ้นไปช่วยโถมตัวทับเครื่องเจาะที่สั่นสะเทือนจนดินรอบๆเริ่มไหวระริกทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ที่เคยแผดร้องกลับเงียบกริบลงพร้อมกับเสียงปั้งใหญ่ๆเหมือนเสียงปืนใหญ่แตกทุกคนชะงักงันกระโดดหนีออกจากเครื่องเจาะด้วยความตกใจทันใดนั้นพื้นดินสั่นสะเทือนรุนแรงจนลุงมั่งเกือบล้มพับเสียงโครมครามดังมาจากใต้พิภพก่อนที่จะมีแรงอัดมหาศาลพุ่งสวนขึ้นมาตามท่อเหล็กสังกะสีที่บุญชูประดิษฐ์ไว้ลำน้ำสีใสปนโคลนพุ่งพรวดขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงกว่ายอดมะพร้าวกระจายตัวเป็นฝอยฝนตกลงมาปะทะใบหน้าที่แห้งผากของทุกคนเสียงหัวเราะสลับกับสำลักน้ำจริงๆด้วยฮ่าฮ่ามันออกมาแล้วดูสิทุกคนมันไม่ใช่แค่ควันไล่ยุงเสียงโห่ร้องดังก้องไปทั่วทุ่งเฮ้น้ำมาแล้วรอดตายแล้วพวกเรากลิ่นดินที่ได้สัมผัสน้ำเป็นครั้งแรกช่างหอมชื่นใจลำน้ำพุ่งกระฉูดขึ้นไปต้องแสงจันทร์นวลตากลายเป็นละอองสีเงินระยิบระยับบุญชูกระโดดโลดเต้นท่ามกลางสายน้ำที่เย็นฉ่ำแววตาของเขาเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาแห่งความตื้นตันรุ่งเช้าหมู่บ้านโคกอีแรงกลายเป็นพื้นที่ที่ชุ่มฉ่ำที่สุดในตำบลชาวบ้านพากันเอาถังเอาไหมาตวงน้ำที่ยังคงไหลรินอย่างต่อเนื่องจากเครื่องขุดเจาะรุ่นพิเศษของผู้ใหญ่บุญชูแม้แต่กำนันรวยยังต้องขับรถมาดูด้วยตาตัวเองด้วยสีหน้าซีดเผือดเขาได้เห็นภาพที่เหนือความคาดหมายคือชาวบ้านไม่ได้แค่มารับน้ำแต่พวกเขากำลังช่วยกันยกย่องชายที่เขาเคยเรียกว่าตัวตลกบุญชูนั่งอยู่บนตลิ่งมือถือขันน้ำยื่นให้เด็กๆพลางยิ้มแฉ่งเหมือนเดิมเฮ้ผู้ใหญ่ชูข้าขอยอมรับเลยว่าเครื่องมือพิลึกของแกมันของจริงวันหลังสอนข้าบ้างนะสอนได้ครับกำนันแต่ต้องไปเก็บเศษสังกะสีกับปลาไหลมาเตรียมไว้ก่อนนะครับเสียงหัวเราะของชาวบ้านดังประสานไปกับเสียงสายน้ำไหลความพยายามที่ดูเหมือนผิดที่ผิดทางในตอนแรกกลับกลายเป็นแสงสว่างที่ช่วยให้ทุกคนรอดพ้นจากความอดตายบุญชูอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านที่เก่งที่สุดแต่วันนี้เขาคือยอดนักพัฒนาที่ครองใจคนทั้งหมู่บ้านด้วยความใส่ซื่อและไม่ยอมแพ้ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของบุญชูผู้ใหญ่บ้านยอดนักพัฒนาฝากกดติดตามเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ